ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Ember Cafe and Wine นะฮะซึ่งดูผิวเผินแล้วที่นี่ก็เป็นเหมือนคาเฟ่ร้านอาหารชิคๆเก๋ๆคูลๆสักที่หนึ่งในย่านพระราม9ใช่ป่ะแต่ความพิเศษของร้านนี้คือตึกทั้งหมดที่เราเห็นสวยๆเนี่ยเขาสร้างด้วยเทคโนโลยี 3D Printing ครับทุกคนและหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเทคโนโลยีนี้ตอนนี้มันสร้างตึกได้แล้วนะแล้วมันน่าสนใจมากเลยว่าเขาทำได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังรับอะไรดีครับเอาอเมริกาโน่เย็นครับแก้วใหญ่หวานน้อยกินนี่ครับได้เลยครับเป็นอเมริกาโน่เย็นแก้วใหญ่หวานน้อยกินนี่นะครับผมครับผมได้เลยครับขอบคุณครับโอเคผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักคำว่า 3D Printing กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะคนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับมันในสเกลของแบบเป็นเครื่องเล็กๆแล้วก็สามารถพิมพ์วัตถุอ็อบเจกต์ชิ้นเล็กๆออกมาได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้มันแอพพลายกับวัตถุที่มันสเกลใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะคืออย่างเช่นแบบเราจะปริ้นเป็นเก้าอี้สักตัวหนึ่งหรือเป็นมานั่งสักอันนึงที่มันใหญ่เป็น 2-3 เมตรมันทำได้แล้วมันก็สามารถทำเป็นสเกลระดับตึกแบบที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้แล้วเหมือนกันซึ่งคนที่เอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาแล้วก็ทำให้กับร้าน Ember เนี่ยก็คือ SCG นั่นเองทุกคนเป็นทีม SCG 3D Printing นะครับแล้วผมต้องบอกว่าจริงๆเขาพัฒนาเทคโนโลยีนี้มาประมาณสักเป็น10 ปีแล้วก็เทคโนโลยีนี้มันถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะในต่างประเทศแต่ทีเนี้ยผมว่าหลายๆคนคงจะสงสัยว่าแล้วถ้ามันจะต้องปริ้นตึกใหญ่เท่านี้แล้วเครื่องปริ้นมันต้องใหญ่ขนาดไหนใช่ป่ะพูดอย่างนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพใช่ป่ะผมจะสาธิตให้ดูว่ามันเหมือนกับเรามีวิปครีมทุกคนแล้วเราก็ฉีดขึ้นมาแล้วลองจินตนาการว่าเนี่ยคือซีเมนต์แล้วพอมันแข็งมันก็กลายเป็นตึกตอนนี้ครับผมพาทุกคนมาที่โรงงานของ SCG 3D Printing นะครับเราจะพามาดูว่าปรินเตอร์เนี่ยมันหน้าตาแบบนี้แหละทุกคนนี่เห็นไหมตัวหัวปริ้นเนี่ยมันอันแค่นี้เองแต่สิ่งที่ซัพพอร์ตให้มันทำงานได้คือพวกแขนกลพวกนี้นะครับพวกเสาพวกคานพวกนี้ที่มันจะเป็น motorized นะขยับตามคอมพิวเตอร์แล้วมันจะทำให้ตัวหัวเนี้ยสามารถขยับได้ตามแกน x y z อย่างเป็นอิสระแล้วดูดิสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะทำการฉีดตัวปูนอันนี้มานะฮะแล้วก็ค่อยๆขึ้นชิ้นงานแบบนี้ไปเรื่อยๆทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นขึ้นไปซึ่งตอนที่ผมไม่เห็นสิ่งนี้นะทุกคนผมคิดว่ามันก็ดูไม่ได้มีอะไรซับซ้อนป่ะเพราะว่าแบบมันก็คือเหมือนแบบขึ้นรูปตามคอมพิวเตอร์แต่เอาจริงๆนะสิ่งที่มันเป็นตัวสำคัญในเทคโนโลยีนี้เลยนะครับคือ material ครับคือ SCG เนี่ยใช้เวลาในการคิดค้นตัวสูตรปูนอันนี้ปูนมอร์ทาร์สูตรพิเศษอันนี้อยู่เป็น10 ปีเลยนะครับกว่าที่มันจะสามารถเหมาะสมกับการใช้งานแบบ 3D Printing แบบนี้เพราะว่าสมมติเราเอาปูนอะไรไม่รู้ใส่ลงไปมันแตกนะมันไม่ได้เชฟตามต้องการมันไม่ได้ความแข็งแรงหรือไม่ได้มาตรฐานตามที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครกล้าใช้ใช่ป่ะเพราะมันเอามาสร้างเป็นตึกแต่ว่าอันเนี้ยเขาวิจัยมานานมากจนให้มันสามารถขึ้นรูปแบบนี้ได้แล้วก็ในการทำงานจริงๆเนี่ยมันจะมีการปริ้น2แบบนะครับแบบนึงคือปริ้นแบบออฟไซต์คือปริ้นที่โรงงานแบบนี้แหละแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ยกไปติดตั้งที่ไซต์งานนะครับแต่อีกแบบหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าที่ของเรามันใหญ่พอคุณสามารถยกปรินเตอร์ทั้งชุดเนี้ยไปตั้งในที่ของเราได้เลยแล้วก็ปริ้นชิ้นงานอยู่ในที่ของเราได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบออนไซต์นั่นเองพามาดูใกล้ๆหน่อยข้างในโครงสร้างของมันเป็นยังไงบ้างผมให้ทุกคนจินตนาการว่านี่คือผนังโค้ง1ผนังนะสิ่งที่เขาทำก่อนคือเขาจะทำการฉีดเส้นรอบรูปของผนังมันขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็จะค่อยฉีดปูนที่มันเป็นโครงสร้างยึกๆอยู่ภายในเนี่ยนะข้างในนี่เขาเรียกว่า truss นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะทำหน้าที่เสริมความแข็งแรงให้ตัวผนังเนี้ยมันไม่ collapse หรือล้มเข้าไปข้างในนะครับระหว่างทางก็จะมีการเสริมเหล็กเป็นระยะเพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงให้มันด้วยนั่นเองนะครับทีนี้บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแล้วเราจะใช้ 3D Printing ทำไมในเมื่อจริงๆแล้วการก่อสร้างทั่วๆไปมันก็ยังทำได้อยู่ใช่ปะคือผมว่าอันดับหนึ่งเลยนะมันเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับผมอยากให้ทุกคนดูมองไปรอบๆร้านนี้ก่อนว่าแบบมันมีรูปทรงมีเชฟที่มันไม่เหมือนกับ
ที่อื่นๆเลยนะคือร้าน Ember เนี่ยมันเป็นร้านคาเฟ่แอนด์ไวน์คือเจ้าของร้านจริงๆอ่ะผมต้องเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนิดนึงนะคือเขาเป็นคนชอบไวน์มากๆแล้วไวน์ที่เขาชอบเนี่ยเขาชอบไปทางสิ่งที่เรียกว่า volcanic wine มันเป็น specialty หนึ่งของไวน์นะฮะเป็นไวน์ที่ปลูกในโซนพื้นดินที่เป็นดินภูเขาไฟทีเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าพอเขาจะเปิดร้านอ่ะเขาอยากเอาอินสปิเรชันของความเป็นภูเขาไฟเนี่ยมาใช้ในการออกแบบดีไซน์ตัวร้านนะครับแล้วเขาก็เลยอยากให้บรรยากาศมันเหมือนกับว่าเรานั่งกินข้าวอยู่ในถ้ำใต้ปากปล่องภูเขาไฟนี่คืออินสปิเรชันนี่คือไอเดียก่อนนะทีนี้พอมันจะเป็นถ้ำทุกคนรูปทรงที่เขาจะใช้มันต้องไม่เป็นเรขาคณิตมันจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมไม่ได้มันต้องมีความแบบฟรีฟอร์มนิดนึงมีความออร์แกนิกนิดนึงมีความไม่เป๊ะอยู่ในนั้นนิดนึงเหมือนผมบอกว่าผมจะวาดวงกลมแต่ไม่เอากลมดิ๊กมันนึกออกไหมแล้วเราเดินไปบอกผู้รับเหมาว่าผมอยากได้วงกลมแต่ไม่กลมดิ๊กครับผู้รับเหมาเขาก็จะยืนเกาหัวใส่เรานิดนึงว่าแล้วคุณจะให้ผมทำยังไงใช่ปะแต่กลับกันสมมุติว่าเราออกแบบสิ่งนี้ในคอมพิวเตอร์แล้วโยนเข้าเครื่องปริ้นแล้วให้มันปริ้นออกมามันก็จะได้รูปทรงตามที่เราจินตนาการไว้เลยซึ่งอันนั้นแหละเป็นข้อดีอันดับหนึ่งของการใช้ 3D printer ทีนี้มันก็จะมีอย่างอื่นด้วยที่มันเป็นเหมือนกับผลพลอยได้ที่มันตามมานะครับอันดับแรกคือเรื่องของเวลาร้านนี้พื้นที่ของเขามันประมาณสัก200 ตารางเมตรแต่ส่วนที่เป็นผนังที่เขาปริ้นด้วย 3D printer เนี่ยมันใช้เวลาปริ้นแค่ประมาณสัก3 เดือนเท่านั้นเองนะครับบวกลบซึ่ง3 เดือนจริงๆก็ไม่ใช่เวลาที่น้อยนะถ้าเกิดเทียบกับการก่อสร้างทั่วๆไปแต่อย่าลืมว่าการทำรูปทรงที่มันแปลกๆแบบเนี้ยมันไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆมันจะต้องมีการแก้แล้วแก้อีกกว่ามันจะได้รูปทรงที่เราต้องการถ้าเกิดใครเคยสร้างบ้านหรือว่าแบบออกแบบคาเฟ่จะพอรู้ดีนะครับแล้วถ้าเราจะต้องไปตบตีกับผู้รับเหมาเพื่อให้ได้รูปทรงแบบนี้มาผมว่ามันใช้เวลานานกว่านั้นเยอะแต่แบบนี้คือมันสามารถควบคุมเวลาได้ควบคุมต้นทุนได้รวมถึงได้ความแม่นยำในแบบที่ 3D printer มันให้ได้ด้วยแต่มันก็จะมีคนถามแหละว่าแบบแล้วแบบนี้มันจะแข็งแรงไหมนะครับผมต้องบอกว่ามันแข็งแรงเพียงพอทุกทนคือถ้าพูดกันตามสเปคนะ compressive strength ของอันนี้มันประมาณสัก250 ksc นะครับหรือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรซึ่งถ้าจะพูดกันตามตรงตัวเลขนี้มันเกินพอสำหรับการใช้งานแบบเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารทั่วๆไปนะครับแต่มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวขอพาเข้ามาเล่าในห้องนี้ข้างในนี้ฮะมันจะเป็นห้องเก็บไวน์หรือว่าเป็นไวน์เซลล่านั่นเองทุกคนนี่ซึ่งจะมาพูดถึงข้อดีอย่างหนึ่งของ 3D Printing คือตอนที่เราพิมพ์ขึ้นรูปขึ้นมาให้มันเป็นผนังเนี่ยมันจะถูกบังคับอยู่แล้วว่าตัวผนังเนี่ยมันจะต้องมีแอร์แกปอยู่ตรงกลางมันหมายความว่าผนังของเรามันทำหน้าที่เป็นอินซูเลตหรือฉนวนความร้อนแบบโดยธรรมชาติของมันเลยมันเหมือนกับเราได้ผนังดับเบิลวอลมาโดยปริยายแล้วมันเหมาะมากๆสำหรับการที่เราจะทำเป็นฟังก์ชันแบบเก็บพวกอะไรต่างๆที่มันต้องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะการเรื่องเสียงด้วยสมมุติว่าเราไม่อยากให้เสียงภายนอกมันเข้ามารบกวนภายในมากๆเลยเราใช้วิธีนี้มันก็จะช่วยลดมลภาวะทางเสียงจากข้างนอกได้ด้วยเหมือนกันทีนี้ฮะผมคิดว่าหลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะว่าแล้วถ้าเทคโนโลยีเนี้ยมันมีมาสักพักแล้วทำไมมันยังไม่ค่อยเริ่มแพร่หลายในบ้านเราก็ต้องบอกว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันอันดับแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบนะครับคือเนื่องจากการก่อสร้างวิธีนี้มันเป็นการปริ้นตาม 3D โมเดลแปลว่าไอ้ 3D โมเดลของเรามันจะต้องละเอียดระดับหนึ่งเลยคือก่อนที่เราจะเริ่มสั่งปริ้นเราจะต้องเช็คก่อนว่าฟังก์ชันภายในของตัวอาคารของเราเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เราอยากได้แล้วเราจะแบ่งห้องยังไงเราจะวางตำแหน่งประตูหน้าต่างช่องแสงอะไรเงี้ยไว้ตรงไหนเพราะว่ามันมาแก้ไขทีหลังลำบากนิดนึงมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันจะมีความซับซ้อนเยอะนิดนึงดังนั้นเนี่ยการทำให้มันแบบมันเพอร์เฟกต์ตั้งแต่แรกได้เนี่ยมันจะยิ่งดีอย่างที่2คือเรื่องของขนาดหรือว่า printing area นะครับคือวัตถุที่เราจะสั่งปริ้นเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายในขอบเขตของที่ปรินเตอร์เนี่ยมันสามารถปริ้นได้ด้วยคือปรินเตอร์เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกมันมีความเป็นโมดูล่านะมันขยับขยายขนาดอะไรของมันได้แต่ว่ามันก็จะยังมีไซส์ที่มันถูกจำกัดไว้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่ได้ไม่เกินเท่านี้นะแต่มันก็มีวิธี work around ได้เหมือนกันคือสมมุติว่าเราอยากได้วัตถุหรืออาคารของเราที่มันไซส์ใหญ่มากๆ
เราอาจจะปริ้นเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นมาประกอบกันอะไรเงี้ยมันก็ยังสามารถพอที่จะทำได้อยู่นะครับและอย่างสุดท้ายคือเรื่องของต้นทุนคือถ้าเทียบกับวิธีการก่อสร้างแบบทั่วๆไปเนี่ยการใช้ 3D Printing เนี่ยก็ยังถือว่ามีความพรีเมียมกว่านิดนึงในบ้านเราคือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนาะต่างประเทศเนี่ยเขาค่าแรงเขาค่อนข้างสูงการใช้แมชชีนมาทดแทนแรงงานคนน่ะมันเลยทำให้เซฟต้นทุนไปได้มากกว่าแต่พอมาเป็นบ้านเราเนี่ยที่แรงงานส่วนใหญ่มันยังไม่ได้แพงไปถึงขั้นนั้นมันเลยยังทำให้การทำด้วยเทคโนโลยีเนี้ยมันยังมีความพรีเมียมกว่าปกติอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ข้อดีหลายๆอย่างตามที่ผมได้อธิบายไปในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเรามองถึง use case ในบ้านเรานะถ้าเราสร้างตึกปกติที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมหน้าตาธรรมดาอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ 3D Printing หรอกเราใช้การก่อสร้างแบบทั่วๆไปมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและอาจจะได้ต้นทุนที่โอเคกว่าแต่ว่า 3D Printer เนี่ยมันจะมาช่วยทำงานในพาร์ทที่มันยากๆในส่วนที่มันเคยเป็นไปไม่ได้ทุกวันนี้ให้มันสามารถเป็นไปได้หรือเป็นไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกสนใจการก่อสร้างด้วย 3D Printer นะครับลองติดต่อ SCG 3D Printing ดูนะฮะขอบคุณที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคอนแทคไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับบุ๊คธนิตบ๊ายบาย